ไม่ไหวเลยจริงๆเฟรมมันไม่เหมาะกับสวนลมเราใส่ต้องเปลี่ยนเฟรมใหม่โอ้ยเชี่ยโอ้กูดาวครับไม่ไหวไม่ไหวหมดโอ้ครับพี่สวัสดีครับนี่ไม่ใช่เราครับกลับแล้วเราก็ไม่เหลือโอ้ยจริงตัวลมพายุด้วยโอ้โหช่วงนี้40 กว่าขึ้นปุ๊บโดนลมปั๊บล่วงปั๊บ ผมไม่ไหวเลยอะลมแถวนี้มันช่างโหดร้ายจริงๆเฟรมมันไม่แอโร่ก็อย่างนี้แหละหาเรื่องเฮ้ยเดี๋ยวบอกว่าใช้วิชามารเดี๋ยวกับรถข้างหน้าครับรอกลุ่มที่เข้ามาเดิมก็
ดมันนิดนึง